สวัสดีจ้าเหมือนนี่สิจดจ่าสิพามาห้นหมักทัวหมักทัวหมักแตงเอาหน้าเพื่อคอยเลยน้ำเบิดอีดีโอ้ยพามาเก็บหมักทัวดีกว่าค่ะเพราะว่าน้ำเบิดปั่นน้ำก่อนเก็บหมักทัวค่ะว่าที่โฮดหมักทัวกับบริโฮดเก็บหมักทัวหมักทัวกับบ่งามซ้ำเพราะว่าข้างล่มนะพี่น้องข้างล่มมือนั่นฝนล่มแห้งร้ายล่มอีหลีหรอนี่เก็บหมักทัวจะอยู่ใส่เครืออยู่พุ่นเครือขาดเบิ่งค่ะหมักทัวเป็นช่องซ่องบักร้ายแต่ว่ามันบ่งามค่ะเครือมันล่มเจ้าชูรสเจ้าจะไปขวดอีหยังน่ะเจ้าสู้รสนี่ค่ะเป็นทั้งซ่องอยู่หมักทัวหลายอีหลีนี่ข้างล้มแล้วเป็นยังสิเลยว่าเป็นดอกบ่เป็นอีหยังสับเนี่ยค่ะแม่คือว่าแกไปต่ำบ้านนั่นก็มาเก็บเอาโหลดเนาะมันเข้าไปใส่ตู้เย็นบ่ได้มันอันนั้นลวกบักร้ายหนึ่งหมักทัวบัดนี้บู๊ยมันก็มันก็ล่างสิเป็นหมากไว้ล่มก่อนมึงตีแล้วบู๊ยมันต้องซ่องอีพี่น้องยังกระเด็ดหลายสายอยู่บักทัวเก็บก่อนจักสิได้จักบาทตัวนี้ก็เครือเดียวนี่พี่น้องเครือเดียวออกมาทางนอกเพราะว่ามันดกหลายก็เลยมันแหย่กันหลายก็เลยออกมาทางนอกเบิ้งมักทัวยังมาโพดอ่ะดกอีหลีอีหลอนี่ว่างไว้ก่อนเก็บก่อนดกหลายมาเครือมันล่มละมากระบ่งามพี่น้องเอ้ยเป็นงงล่มแห้งหลาย14 องศาล่มนี่บุ้ยพี่น้องไม่อยากพักล่มคักล่มนี่เครือกะขาดบางทีแต่พี่น้องเครือกะขาดใบกะเหี่ยวบางนั่นล่มโอ้ยติดอันนั้นมีลายหมากอยู่นี่สิคนหาบ่เห็นนี่นั่นเริ่มเป็นนอนแหละหมากงงบางนี่ค่ะโอ้ยจะได้ดิกำลังเป็นหมากเบิ้งนี่กำลังเป็นดอกค่ะต้องดึงออกมาให้มันเป็นหมากไว้ทั้งนอกไปเนี่ยฮักสามกรอบไรต้องดึงไปเห็นเป็นหมาก
นู่นทางไต่ต้องหาให้เห็นว่ากรอบหลายรุดมือสนั่นเอาวางไว้ก่อนค่ะจังมานำเก็บเอาหมากบ่งามเพราะเด็ดแต่ต่ำจะขายก็คงไม่ได้พี่ค่ะนอนเหล็กเสกหลักซากอยู่พี่นอนอยู่ขี้ดินเฟี้ยขี้ดินอยู่เฟี้ยไปน้ำขี้ดินพี่น้องเอ้ยไปน้ำเก็บเอาอยู่ใส่ละหน่วยยาวหน่วยใหญ่หลายกำลังงามโอ้ยขาดเบิดนอนไปน้ำขี้ดินกำลังงามทีเฟื่อขี้ดินไปลายขนาดบ่งามสับมันอันนั้นโอ้ยจมก่อนมักทั่วกับมักทั่วอันทั่วข้างลมในฮักสับกรอบลายใบกระต่ายของพุ่นลายเห็นข้างลมโว้ยเมืองข้างมักทั่วลายมันลมลายลมลายกูดจังเขาสับแต่สิตนเมืองพี่น้องมากนี่จนเท่าจนบวบบ่เห็นโอ้ยนาสิประเทศเนี่ยว่านาจะเก็บนึกว่าสิบ่แก่ปานนี้เพราะว่ามันเครือถมทับมันเราบ่เห็นตีเนาะนอนเฟื่อขี้ดินอยู่ไปเก็บผักอีตูกันผักอีตูก็กินก็ตำหมักทั่วตัวเนาะหมากกระลากซากแต่ว่าหมากบ่สวยไปเล่มต่ำรดน้ำมะเขือน้ำก่อน ไม่โทษนะค่ะเสียงอะนะมะเขือขาวมะเขือเปาะหลวงพ่ออีตู
น้ำกำลังไหลอันนี้โหระพาถือล่มแล้วว่าเป็นงามบ้างน้ำกำลังไหลปุดปุดปุดเดี๋ยวเราหดหมักทั่วไปข้างหักมันหนักหมากมันอันนี้จะเป็นหมักแตงอันนี้หมักแตงกำลังเป็นดอกแตงอีหยังเกาะแตงของหวานน่ะแตงสร้างบ่เขาเอิ้นหมักแตงจริงแตงจริงกำลังเป็นหน่วยเลยใส่ฝุ่นนี่ค่ะหน่วยมันเป็นหน่วยละลายเนี่ยแล้วก็เนี่ยบ่ได้ปลูกหยังหลายค่ะปลูกแต่หมกทั่วหมกแตงบ่ได้กินธรรมดา บ่ได้เบิ่งแต่ละเสาร์แล้วก็ไปทำงานค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มารับส่งรับเบิ่งติดตามแน่นสี่จัดมื้อนี้บ่จวดปานใดมันหนาวอ่ะ วันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ